ายของทศกัณฐ์มาถึงแล้วนี่คือฉากสุดท้ายของพญายักษ์10 หน้าเมื่อวาระสุดท้ายมาถึงทศกัณฐ์จะทำยังไงใครจะปกครองเหล่ายักษ์ต่อจากเขากองไฟยาว8 เมตรนางสีดาจะข้ามผ่านมันไปได้ยังไงสงครามมันจะจบลงจริงๆหรือไม่เดี๋ยวมารับชมกันต่อได้เลยครับกับตำนานรามเกียรติ์ตอนที่25ปิดตำนานพญายักษ์10 หน้านางสีดาลุยไฟครับณสนามรบริมเชิงเขามรกตทศกัณฐ์ในรูปพระอินทร์กำลังยกไพร่พลยักษ์ที่หมดกำลังใจสู้เข้าสู่สมรภูมิเพื่อประจันหน้ากับกองทัพวานอนที่กำลังฮึกเหิมและเมื่อกองทัพยักษ์ที่เห็นกองทัพของพระรามยกมาประชิดทศกัณฐ์ที่รู้แล้วว่าหัวใจของตัวเองอยู่กับศัตรูก็เกิดความหวาดกลัวแต่ก็ต้องทำเป็นเข้มแข็งสั่งให้เสนามโหธรโบกธงสัญญาณพร้อมรบแต่ทว่าทหารยักษ์ที่หวาดกลัวพวกลิงมากเนี่ยนะครับก็พากันมือไม้อ่อนไม่อยากจะสู้พร้อมใจพากันหนีเอาตัวรอดบางก็มุดเข้าซากช้างไม่ก็แปลงกายเป็นนกบินหนีไปหรือยักษ์บางตนเนี่ยนะครับก็แกล้งทำเป็นว่าเก่งแต่สุดท้ายก็วิ่งหนีเข้าป่าไปกองทัพยักษ์ของทศกัณฐ์จึงแตกพ่ายในเวลาอันรวดเร็วเหลือเพียงก็แต่ทศกัณฐ์กับสารถีที่หนีตายเหมือนกับคนอื่นไม่ได้ทศกัณฐ์จึงต้องฮึดสู้สั่งสารถีให้ขับราชรถเข้าไปลุยกับกองทัพลิงอย่างบ้าคลั่งหวดซ้ายปาดขวาไล่ลิงจนแตกกระเจิงกระทั่งมาถึงหน้าราชรถของพระรามจังหวะนี้ล่ะครับทศกัณฐ์ก็แผลงศรออกไปหวังว่าจะสังหารพระรามให้ได้แต่ด้วยบุญบารมีของพระรามศรนั้นมันก็เลยกลายเป็นข้าวตอกดอกไม้ไปโปรยปลายบูชาพระรามแทนพระรามเองเนี่ยก็ไม่ได้น้อยหน้าครับเมื่อเห็นฝั่งโน้นยิงศรมาเขาก็รีบยกศรพรหมมาศขึ้นมาเตรียมที่จะยิงใส่ทศกัณฐ์แต่พอพระรามมองไปที่ตัวทศกัณฐ์เขากลับลั่นคันศรไม่ออกนะครับเพราะมัวแต่ตะลึงงันกับร่างพระอินทร์ที่เปล่งประกายงดงามมากทำเอาพระรามเผลอมองจนเพลินไม่กล้ายิงได้แต่ชื่นชมว่าขนาดชายยังเคลิ้มถ้าผู้หญิงได้มาเห็นเนี่ยคงหลงรักจนแทบขาดใจซึ่งไม่ใช่แค่พระรามคนเดียวนะครับพลักษ์และก็ลิงทั้งกองทัพต่างก็พากันยืนงงหลงไหลในรูปโฉมของทศกัณฐ์จนไม่มีแรงจะต่อสู้มีเพียงแค่หนุมานเท่านั้นแหละครับที่รู้ทันพยายามร้องเตือนพระรามว่าอย่าหลงกลสิ่งเหล่านี้มันคือมายาของยักษ์ให้รีบแผลงสอนฆ่ามันเดี๋ยวนี้เมื่อพระรามได้ฟังคำของหนุมานก็ได้สติตัดใจหยุดมองแล้วก็แผลงสอนพรหมมาศออกไปทันทีสอนวิเศษของมหาเทพเนี่ยพุ่งทะลุเกราะเจาะเข้าไปในอกของทศกัณฐ์เกิดเสียงดังกึกก้องไปทั่วจักรวาลตอนนั้นเองล่ะครับงาช้างของพระอิศวรที่ปักอกของพญายักษ์มายาวนานมันก็หักสะบั้นและก็หลุดกระเด็นออกมาจากทรวงอกของเขาทศกัณฐ์กลับคืนร่างเดิมแล้วตกลงมานอนแน่นิ่งอยู่บนพื้นดินพญายักษ์10 หน้าผู้ยิ่งใหญ่เนี่ยเจ็บปวดเจียนตายเลยนะครับในวินาทีสุดท้ายนั่นเองทศกัณฐ์ก็เหลือบไปมองพิเภกน้องชายของตนแต่ทว่าความโกรธแค้นที่เคยมีอยู่มากมายมหาศาลมันกลับหายไปและกลับกลายเป็นความอาลัยรักแทนทศกัณฐ์เนี่ยนะครับพยายามข่มความเจ็บปวดรวบรวมสติเอ่ยปากทั้ง10ของเขาเพื่อสั่งเสียเรื่องต่างๆกับน้องชายปากที่1เนี่ยก็ขอโทษที่เคยคิดฆ่าน้องปากที่2ก็ฝากฝังเมืองลงกาให้พิเภกดูแลต่อปากที่3ก็ฝากให้น้องดูแลนางมนโทและนางกาลอัคคีให้ด้วยปากที่4ก็ขอให้น้องพิเภกครองราชย์โดยธรรมอย่าได้ทุจริตปากที่5ก็บอกให้น้องปกครองเมืองด้วยทศพิธราชธรรมปากที่6ก็ขอโทษและขออโหสิกรรมให้พี่ด้วยปากที่7ก็ฝากให้น้องดูแลเชื้อสายวงพรหมอย่าให้มันสูญสิ้นปากที่8ก็ยอมรับว่าตัวเองเนี่ยชั่วช้าเองจึงต้องมารับผลกรรมเช่นนี้ปากที่9ก็ขอให้น้องช่วยจัดงานศพให้พี่อย่างสมเกียรติจากนั้นปากที่10ก็สั่งลาเป็นครั้งสุดท้ายเมื่อสิ้นคำสั่งเสียพี่เพกก็รับคำของพี่ชายหนุมานที่เฝ้าดูอยู่และถือกล่องดวงใจรออยู่แล้วก็จัดการขยี้ดวงใจของพญายักษ์ทศกัณฐ์จนแหลกคามือวิญญาณของพญายักษ์จึงดับสูญสิ้นชื่อทศกัณฐ์ไปตั้งแต่บัดนั้น
เหล่าเทวดาทุกชั้นฟ้าเนี่ยนะครับเมื่อได้เห็นพระรามสังหารทศกัณฐ์ผู้ที่เป็นเสี้ยนหนามของโลกได้สำเร็จก็พากันดีใจยกใหญ่ต่างพากันออกมาปรบมือส่งเสียงเชียร์โปรยดอกไม้ทิพย์ลงมายังโลกมนุษย์แต่ยังไงเสียนะครับการตายของพญายักษ์ก็ยังคงเป็นเรื่องโศกเศร้าสำหรับพี่เพกถึงแม้ว่าพี่ชายของเขาจะเป็นยักษ์อันธพาลขับไล่ตนให้ออกจากเมืองแต่พี่เพกก็ยังคงรักพี่เสมอพระรามจึงต้องเข้ามาปลอบใจพี่เพกว่าพี่ชายของเจ้าได้รับบทลงโทษตามสมควรแล้วจงทำหน้าที่พาศพของเขากลับเข้าเมืองเพื่อไปทำพิธีตามธรรมเนียมของยักษ์เถิดเมื่อพูดจบพระรามก็เสด็จขึ้นราชรถพาพาลักษณ์และก็ไพรพลวานอนกลับค่ายทหารพร้อมกับเสียงโห่ร้องแห่งชัยชนะหลังจากที่พี่เพกร่ำให้กอดศพพี่ชายอยู่ไม่นานเสนายักษ์มโหธรกับสารันตทูตยักษ์สอดแนมที่ซ่อนตัวอยู่ก็ออกมาจากป่าเข้ามาเคารพพี่เพกในฐานะกษัตริย์แห่งกรุงลงกาคนต่อไปพี่เพกเนี่ยก็ปาดน้ำตาสั่งให้ยักษ์ทั้งสองรีบกลับไปแจ้งข่าวการตายของทศกัณฐ์ให้แก่นางมณโฑและนางกาลอัคคีได้รู้พร้อมกับเชิญให้ทั้งหมดมารับศพพญายักษ์กลับเข้าเมืองอย่างสมเกียรติด้านนางมณโฑกับนางกาลอัคคีที่แม้จะเตรียมใจเอาไว้แล้วแต่พอเมื่อได้รู้ข่าวว่าสามีจากไปแล้วจริงๆเขาก็รับไม่ได้พากันร้องไห้คร่ำครวญจนแทบสิ้นสติกันทั้งคู่ก่อนจะรีบพากันไปขึ้นวอทองให้เหล่าทหารยักษ์นำขบวนมุ่งหน้าสู่สนามรบเพื่อรับศพของพญายักษ์ทศกัณฐ์กลับคืนเมืองทันทีที่ขบวนมาถึงสนามรบสองมเหสีต่างพากันร่ำให้ฝ่ากองศพของทหารยักษ์มากมายเข้าไปกอดเท้าขวาและเท้าซ้ายของทศกัณฐ์เหล่าทหารยักษ์และชาวเมืองที่ตามมาเนี่ยก็พากันเดินร้องห่มร้องไห้ไปทั่วสนามรบเพื่อตามหาศพญาติพี่น้องของตัวเองเสียงร้องห่มร้องไห้เนี่ยดังระงมไปทั่วสมรภูมิรบพี่เพกที่เห็นถึงความโศกเศร้าเสียใจของทุกคนเขาจึงเข้าไปปลอบโยนและก็เตือนสติขอให้ระงับความทุกข์ใจใช้สติปัญญาเพื่อจัดการเรื่องพระศพให้สมเกียรติต่อไปดีกว่าทั้งสองมเหสีจึงค่อยๆคลายความเศร้าลงและก็มอบหมายให้พี่เพกเป็นผู้จัดการเรื่องพระศพทั้งหมดพี่เพกจึงจัดขบวนเคลื่อนพระศพของพี่ชายเข้าเมืองแล้วจัดเตรียมงานพระเมรุมาตรอย่างยิ่งใหญ่ให้สมพระเกียรติของกษัตริย์และเมื่อเสร็จงานแล้วนะครับพี่เพกก็บัญชาให้เสนายักษ์มโหธรเตรียมการพานางสีดาขึ้นบนสบกแก้วไปส่งคืนพระรามพร้อมกับเตรียมขบวนของมเหสี ชายาและขุนพลยักษ์ให้ร่วมขบวนเดินทางไปด้วยเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจเมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วพี่เพกพร้อมด้วยขบวนมเหสีก็ให้ยามลิวันกับกันยุเวกลูกชายทั้งสองของอินทรชิตนั่งหน้ารถนำขบวนไปหานางสีดาที่สวนขวัญเมื่อมาถึงพี่เพกก็แจ้งเรื่องราวทุกอย่างให้นางสีดาได้ทราบนางสีดาที่ได้ยินว่าทศกัณฐ์ตายแล้วเนี่ยก็ดีใจเหมือนกับยกภูเขาออกจากอกเลยนะครับแต่นางก็ยังคงกังวลใจว่าตนเนี่ยถูกจับมาอยู่ในเมืองยักษ์นานพระรามคงจะระแวงสงสัยในความซื่อสัตย์ของนางเป็นแน่พี่เพกจึงช่วยปลอบใจว่าความซื่อสัตย์ในรักของเธอจะเป็นที่ประจักษ์แก่เหล่าเทวดาและคนทั้งหลายเองเมื่อพระอินทร์บนสวรรค์ได้ล่วงรู้ว่านางสีดากำลังจะกลับไปหาพระรามเขาก็เลยส่งนางรำพากับนางอรุณวดีพร้อมกับนางฟ้าให้นำเครื่องทรงทิพย์และน้ำทิพย์ลงมาให้นางสีดาได้อาบและแต่งองค์ทรงเครื่องให้สวยที่สุดเมื่อเสร็จแล้วขบวนส่งนางสีดาก็เคลื่อนออกจากกรุงลงกาไปอย่างยิ่งใหญ่ในขบวนนั้นนะครับก็มีนางสัมมนักขาผู้เป็นต้นเหตุแห่งสงครามอีกคนหนึ่งร่วมติดตามไปในขบวนรั้งท้ายด้วยพอทั้งหมดมาถึงหน้าพระพระรามเนี่ยก็มองนางสีดาไม่วางตาเลยนะทุกคนเขาคิดถึงและอยากจะกระโจนเข้าไปกอดเมียใจจะขาดแต่ก็ฉุดคิดขึ้นมาได้ว่านางสีดานั้นไปอยู่กับยักษ์ตั้งหลายปีถ้าหากตนรับนางคืนมาทันทีโดยไม่ตรวจสอบก่อนอาจจะถูกเทวดาและไพร่พลบริวารนินทาหาว่าหลงเมียจนลืมเกียรติยศได้พระรามจึงข่มความดีใจเอาไว้แล้วแสดงท่าทีเฉยชาทักทายนางสีดาด้วยถ้อยคำที่เสียดแทงว่าพี่เนี่ยลำบากบุกตะลุยเพื่อมาตามหาเจ้าแทบตายแต่เจ้าก็คงจะอยู่อย่างสุขสบายในเมืองยักษ์สินะได้สมบัติอะไรมาบ้างล่ะนางสีดาที่ได้ยินคำประชดประชันเนี่ยก็รู้สึกอับอายขายหน้ามากเลยนะครับแต่เธอก็รู้ดีว่าสตรีที่ตกไปอยู่ต่างถิ่นย่อมเป็นที่ถูกครหาอยู่แล้ว
นางสีดาจึงขอพิสูจน์ความบริสุทธิ์ด้วยการลุยไฟเพื่อลบคำสบประมาทและขอให้พระรามเป็นประธานในการเชิญเทวดามาเป็นสักขีพยานด้วยพระรามเองเนี่ยก็พอใจมากสั่งให้สุครีพจัดเตรียมกองไฟใหญ่ขึ้นมาหน้าพระพลาแล้วแผลงสอนไปจุดไฟให้รุกโชนร้อนแรงดั่งไฟบรรลัยกันไม่นานครับเหล่าเทวดาก็มารวมตัวกันอย่างพร้อมเพรียงนางสีดาก็ตั้งจิตอธิษฐานว่าถ้าหากข้าคิดคดทรยศต่อพระรามหรือมีใจให้แก่ชายอื่นก็ขอให้ถูกไฟไหม้ตายตกนรกไปเลยแต่ถ้าข้าซื่อสัตย์บริสุทธิ์ก็ขอให้ความร้อนทำอันตรายข้าไม่ได้เมื่อสิ้นเสียงอธิษฐานนางสีดาก็เดินลุยเข้าไปในกองไฟทันทีด้วยแรงอธิษฐานและความบริสุทธิ์ของนางเนี่ยแหละครับกลางกองไฟจึงมีดอกบัวทิพย์สีทองผุดขึ้นมารองรับทุกย่างก้าวที่นางเดินเปลวไฟที่ร้อนแรงก็กลับกลายเป็นเย็นช่ำเหล่าเทวดาต่างก็โห่ร้องสรรเสริญเสียงดังพระอินทร์จึงโปรยดอกไม้ทิพย์และเป่าสังอวยพรเพื่อเชิญนางสีดาออกจากกองไฟและเมื่อนางสีดาพิสูจน์ความบริสุทธิ์แล้วพระรามก็เปลี่ยนท่าทีเดินลงมาจากพระพลาด้วยรอยยิ้มเพื่อรับนางสีดาขึ้นไปนั่งเคียงข้างกันและก็ไม่ลืมที่จะอธิบายเหตุผลที่ตนต้องพูดจาเฉยชาไปก่อนหน้านี้ซึ่งแม้ว่านางสีดาเนี่ยจะงอนอยู่บ้างก็ตามนะครับแต่ทั้งคู่ก็สามารถปรับความเข้าใจและก็คืนดีกันได้ในที่สุดเมื่อทุกอย่างลงเอยกันดีแล้วพระรามก็เดินทางสู่กรุงลงกาจัดการปูนบำเหน็จประกาศมอบราชสมบัติแห่งกรุงลงกาให้พิเภกได้ครองต่อจากทศกัณฐ์สืบไปโดยมีนางตรีชดากับนางมนโทนั่งขวาซ้ายเป็นมเหสีช่วยกันดูแลบ้านเมืองและก็ให้ชื่อยศใหม่แก่พิเภกว่าท้าวทศคีรีวงศ์เป็นรางวัลในความซื่อสัตย์และการช่วยเหลือตลอดมาพิเภกเนี่ยก็น้อมรับด้วยความยินดีนะครับจากนั้นพระรามนางสีดาพลักษณ์พร้อมด้วยไพร่พลวานอนก็เข้าไปพักผ่อนอยู่ในสวนขวัญเพื่อเตรียมตัวตั้งทัพกลับกรุงศรีอโยธยาต่อไปซึ่งระหว่างนี้เองล่ะครับที่เมืองจักรวาลท้าวอัศกัณฐ์พ่อบุญธรรมของทศคีรีธรกับทศคีรีวันก็ได้รู้เรื่องการตายของทศกัณฐ์เพื่อนรักและก็ลูกชายทั้งสองคนท้าวอัศกัณฐ์เนี่ยทั้งโกรธทั้งแค้นกระทืบเท้าด่าทอว่าจะตามไปล้างแค้นมนุษย์ให้สิ้นซากว่าแล้วท้าวอัศกัณฐ์ก็ขึ้นราชรถเทียมด้วยคชสีนำทัพยักษ์หน้าตาประหลาดบุกเข้าสู่สวนขวัญของกรุงลงกาทันทีพระรามที่ได้ยินเสียงกองทัพยักษ์บุกมาเนี่ยก็เตรียมพร้อมสั่งให้สุครีพจัดทัพออกไปรับข้าศึกกองทัพยักษ์กับลิงเนี่ยนะครับเข้าประจันหน้ากันกลางสวนสวยๆท้าวอัศกัณฐ์ก็คิ้วขมวดเข้าต่อสู้กับพระรามอย่างดุเดือดฝ่ายพระรามเองก็ได้หนุมานนำวานอนไปบุกถีบรถศึกของพญายักษ์จนพังยับทำเอาท้าวอัศกัณฐ์เนี่ยโมโหมากจัดการแผลงสอนเป็นพันเล่มไปใส่กองทัพลิงจนตายเกลื่อนพระรามจึงแผลงสอนพรหมมาศสวนกลับไปเพื่อทำลายร่างของท้าวอัศกัณฐ์จนขาดเป็น2 ท่อนแต่ทว่ายักษ์ตนนี้เนี่ยไม่ตายครับทุกคนร่างที่ขาดไปเนี่ยได้กลายเป็นท้าวอัศกัณฐ์2 ตนควงกระบองวิ่งเข้ามาต่อสู้พระรามกับพลักษ์จึงช่วยกันยิงธนูใส่ร่างยักษ์ไปอีกจนมันขาดเป็น4 ท่อนแต่ทว่าชิ้นส่วนเหล่านั้นมันก็งอกกลับมาเป็นยักษ์อีก4 ตนฝ่ายพระรามเนี่ยนะครับจึงช่วยกันฟันไปอีกหลายทีจนร่างของท้าวอัศกัณฐ์เนี่ยขาดเป็น8 ท่อนแล้วกลับกลายมาเป็นท้าวอัศกัณฐ์8 ร่างขึ้นมาต่อสู้อีกยิ่งฆ่าเท่าไรจำนวนก็ยิ่งเพิ่มหนุมานกับกองทัพลิงเนี่ยนะครับช่วยกันฆ่าท้าวอัศกัณฐ์เท่าไหร่มันก็ไม่หมดจนพวกลิงเริ่มท้อแท้และหมดแรงพระรามจึงรีบถามกับพิเภกว่าทำไมมันเป็นแบบนี้พิเภกจึงบอกว่ายักษ์ตนนี้ได้รับพรวิเศษมาจากพระอิศวรให้ฆ่าไม่ตายซึ่งถ้าหากร่างกายขาดออกจากกันมันก็จะงอกร่างใหม่เพิ่มขึ้นมาเป็นทวีคูณวิธีการเดียวที่จะฆ่าได้ก็คือจะต้องตัดหัวให้ขาดในคราวเดียวแล้วผลักศพทั้งหมดลงไปในแม่น้ำพร้อมกันเมื่อพระรามได้รู้จุดอ่อนแล้วก็ไม่รอช้าครับจัดการแผลงสอนพรหมมาศให้แตกกระจายเป็นพันเล่มพุ่งเข้าไปตัดร่างของท้าวอัศกัณฐ์ทั้งหมดจนขาดกระเด็นเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยแล้วสอนนั้นล่ะครับก็บันดาลพายุหมุนหอบเอาชิ้นส่วนทั้งหมดให้ลอยไปทิ้งลงแม่น้ำทำให้ชิ้นส่วนของท้าวอัศกัณฐ์เหล่านั้นจมลงสู่แม่น้ำและตายสนิทไม่สามารถที่จะงอกใหม่ได้อีกเลย
หลังจากจัดการกับท้าวอัศกัณฐ์ได้แล้วเหตุการณ์ในกรุงลงกาก็กลับมาสงบสุขสารถีมาตุลีพร้อมกับราชรถแก้วเวชยันต์ที่พระอินทร์เคยส่งมาให้พระรามยืมใช้งานตลอดสงครามก็ได้เอ่ยปากร่ำลาขับราชรถกลับคืนสู่สวรรค์ไปดังเดิมเมื่อมาตุลีจากไปแล้วพระรามเองก็เตรียมยกทัพกลับอโยธยาเพราะเคยให้สัจจากับพระพศและพระสัตตรุษเอาไว้ว่าตนจะกลับไปครองเมืองภายใน14 ปีซึ่งตอนนี้ก็ใกล้จะครบกำหนดเวลาแล้วถ้าหากกลับไปช้าน้องชายทั้งสองก็จะกระโดดเข้ากองไฟเพื่อแสดงความซื่อสัตย์ว่าทั้งสองจะไม่ขึ้นครองราชย์แทนพี่การเดินทางในครั้งนี้พี่เพกจึงขอติดตามไปส่งพระรามให้ถึงเมืองด้วยโดยพี่เพกนะครับได้ฝากเมืองลงกาให้กับเสนาปวนาศูนย์ช่วยดูแลแทนแล้วก็พานางตรีชดานางเบญญากายตั้งขบวนยักษ์เคลื่อนพลตามหลังขบวนวานอนตามเสด็จพระรามไปตามเส้นทางถนนที่ถมทะเลขึ้นมาจนข้ามไปอีกฝั่งได้สำเร็จพี่เพกจึงขอให้พระรามทำลายถนนแห่งสงครามนี้ทิ้งเพื่อคืนพื้นที่ธรรมชาติของท้องทะเลให้กลับมาเป็นดังเดิมพระรามก็เห็นชอบอย่างยิ่งจึงจัดการแผลงสอนพลายวาดไปทำลายถนนจนแหลกละเอียดเปิดทางน้ำให้กลับมาไหลสะดวกตามเดิมแล้วยกทัพเดินทางสู่อโยธยากันต่อไปซึ่งระหว่างนี้เองล่ะครับในเมืองบาดาลของพญากาลนาคบรรลัยกันลูกชายของพญายักษ์ทศกัณฐ์กับนางกาลอัคคีที่ถูกคุณตานำมาเลี้ยงดูตั้งแต่5 ขวบก็ได้เกิดฝันร้ายเห็นเทวดาที่มี4 มือมาหักคอควักเอาดวงใจไปความฝันนี้แหละครับทำให้บรรลัยกันรู้สึกกังวลใจและก็คิดถึงพ่อกับแม่ขึ้นมาทันทีในรุ่งเช้าบรรลัยกันจึงขอลาพญากาลนาคผู้เป็นตาเพื่อขึ้นไปเยี่ยมกรุงลงกาให้หายกังวลใจแต่พอเขามาถึงนะครับเขาก็ได้พบกับบ้านเมืองที่ดูเงียบเหงาบรรลัยกันที่คิดมากอยู่ก็ยิ่งวิตกกังวลอย่างหนักเข้าใจว่าบ้านเมืองคงกำลังเจอวิกฤตเขาเลยตัดสินใจกำบังกายเหาะเข้าเมืองไปหาแม่ถึงที่ปราสาทเพื่อสอบถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่านางกาลอัคคีที่ได้เห็นลูกชายมาหาก็ร้องไห้เพราะความคิดถึงก่อนจะเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ลูกฟังว่าบัดนี้กรุงลงกาเปลี่ยนการปกครองแล้วโดยอาภิเพกได้ขึ้นมาเป็นกษัตริย์แทนทศกัณฐ์เนื่องจากว่าพ่อของเจ้าได้สิ้นไปแล้วเช่นเดียวกับญาติวงยักษ์อีกมากมายที่ต้องสังเวยชีวิตเพราะศึกสงครามกับพระรามพลักษณ์บรรลัยกันได้ฟังแบบนั้นก็ถึงกับน้ำตาไหลเลยนะครับเขารู้สึกโกรธและเสียใจมากที่ไม่ได้มาช่วยพ่อออกรบเลยบรรลัยกันจึงขอปฏิญาณกับแม่ว่าตนจะตามไปฆ่าพระรามให้ได้นางกาลอัคคีที่ได้ยินแบบนั้นก็รีบเอ่ยปากห้ามลูกนะครับเพราะทำแบบนั้นมันจะเหมือนเอาชีวิตไปทิ้งเปล่าๆขนาดทศกัณฐ์พ่อของเจ้ายังสู้เขาไม่ได้เลยแต่บรรลัยกันก็ไม่ฟังยืนยันที่จะแก้แค้นแทนพ่อให้ได้นางกาลอัคคีที่ไม่อาจจะห้ามลูกได้อีกนางจึงมอบสอนพรหมมาศสอนประจำตัวของทศกัณฐ์ที่เหลืออยู่ให้ลูกได้ใช้ป้องกันตัวจากนั้นบรรลัยกันก็กราบลาแม่เหาะออกจากกรุงลงกาข้ามมหาสมุทรติดตามกองทัพพระรามไปติดๆครับและทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวฉากสุดท้ายของพญายักษ์10 หน้าที่มีนามว่าทศกัณฐ์ที่ผมได้นำเอามาฝากทุกคนในวันนี้นะครับหากมีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดหรือตกหล่นตรงไหนไปผมและทีมงานต้องกราบขออภัยทุกคนด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงานด้วยนะครับหรือเพื่อนๆคนไหนอยากจะสนับสนุนพวกเรามากกว่านี้ก็สามารถสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกแบบรายเดือนหรือจะส่งเป็นซุปเปอร์แตงเข้ามาเป็นกำลังใจให้กับพวกเราก็ได้ครับคลิปหน้าอยากจะฟังเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์เอาไว้ได้เลยนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย